สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับครับ Welcome to Data Sciences กับ Python ผมชื่อสุนิลครับและวันนี้เราจะตั้งใจบน Data Visualization เรามี Titanic Dataset และจะแสดงว่าใช้ Data Visualization Library MatPlotLib ใช้แสดงว่าข้อมูลมี pattern หรือรูปแบบดูอย่างไรข้างใน charts ของเรา so ก่อนเริ่มผมแค่อยากแนะนำว่าใช้ Titanic Dataset เพื่อวันนี้และเตรียมได้และหลังจากนั้นจะแสดงว่าใช้ MatPlotLib และสร้างข้อมูลข้างในนี้ basic อย่างไรและทั้งหมดนี้ใช้วิธีการสร้าง plots หรือใช้ let's go with สร้าง plot แบบนี้อย่างไรกับข้อมูลของเราครับจริงๆผมจะไม่แนะนำว่าใช้ MatPlotLib แต่ว่าแค่อยากแสดงว่าถ้ามีประสบการณ์กับ MatPlotLib ในจาก engineering จาก mechanical engineering electrical engineering จากมหาวิทยาลัยอันนี้เหมือนกันกับ MatPlotLib จากที่นั่น so ถ้ามีชินแล้วจะแสดงว่าใช้กับ Jupyter Notebook และใช้กับข้อมูลของเราด้วยครับ so hopefully ถ้ามีประสบการณ์แล้วอันนี้คือดูชินแล้วแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีเคยประสบการณ์จะแสดงว่าอันดับโดยอันดับสร้าง chart แบบนี้อย่างไรครับและในอนาคตแสดงว่ามี charting libraries อำนาจมากกว่า MatPlotLib ด้วยครับแต่ว่าอยากแสดงว่าใช้ basic มากเพราะว่า MatPlotLib คือ underline ของทั้งหมดอื่นๆ data visualization library ด้วยครับ alright so let's get started so ที่เด็กถ้าเกิดว่าอยากใช้ MatPlotLib จำเป็นต้อง install pip install MatPlotLib และมีติดตั้งนิดหน่อยข้างใน Jupyter Notebook ของเราครับ so ข้างใน Jupyter Notebook ของเราจำเป็นต้องเขียนว่า MatPlotLib inline ด้วยครับถ้าเกิดว่าเราอยากแสดงว่า chart อัตโนมัติแสดงว่าเขียนว่า MatPlotLib inline so ทีเด็กจะเขียนว่า let's get rid of that one real quick and get rid of that one so เขียนว่า import pandas as pd import numpy as np และข้างใน pip list ของเราเขียนว่า matplotlib มี matplotlib ที่นี่ด้วยครับ so we have matplotlib installed แล้วครับและขอโทษครับไม่มี install แล้ว so let me switch up my kernel real quick และเปลี่ยนไป kernel ถึงที่นี่และมีที่นี่ so ถ้าเกิดว่าผมพยายามใช้ import matplotlib dot pyplot as plt จะมี error no module named matplotlib oh no so pip install matplotlib ได้ครับและหลังจากติดตั้ง matplotlib จะมีทั้งหมดdependencies ติดตั้งแล้วครับและอาจจะจำเป็นต้อง restart นี้หรือควร import แล้วครับ so it should work automatically let me kernel let me import matplotlib มาแล้วครับ and we know that because the cell ran so หลังจากนั้นใช้วิธีการนี้ matplotlib inline ได้ครับ so I'm going to copy this และใส่ข้างในนี้ now it's very important ข้างใน matplotlib all the cell functionality ผมจะแสดงว่าใช้วิธีการนี้จะสร้างchart rec ของเราครับ so this is our first chart and all components of a chart slash plot must be in the same cell this is very weird แต่ว่าแยกนี้จากเซลล์นี้ไม่ได้ plt จำเป็นต้องรวมกันข้างในเซลล์เดียวกัน x y ก็ได้ถ้าเกิดว่าข้างนอกไม่เป็นไรเพราะว่าเป็น variable ธรรมดาแต่ว่า plt ทั้งหมดรวมกันข้างในเซลล์เดียวกัน so if I hit enter there มี x คือ basic numpy array มี y คือ other y axis และมี plt คือ plot x versus y สุดท้ายเราจะเห็นว่า print x และ y ที่นี่มี x ที่นี่มี c สิ่งที่ข้างใน x ของเราและมี c สิ่งที่ข้างใน x or 5สิ่งที่ข้างใน x or y axis ของเราด้วยครับ so I've
basically taken this, I've created an array และหลังจากนั้น I have squared the array อันนี้คือ exponent to the second exponent so x squared หลังจากนั้นแค่ซ้ายบน plot อันนี้คือ plot ธรรมดาครับ so x axis ข้างหลังทีนี้ y axis ข้างๆทีนี้และมี line ของเราทีนี้นี่คือ basic plot line and we have a basic chart okay simple enough แต่ว่าเกิดอะไรไม่รู้ถ้าเกิดว่ามีข้อมูลจริงๆใส่ข้างใน chart ของเราครับ so ก็อยากแสดงว่า okay we're gonna start to get into these charts มี horizontal bar chart มี plot chart มี curve charts มีหลาย different charts มี scatter plots และมี histograms so there's a lot of different charts มีหลายสิ่งที่ข้างในนี้ถ้ามีประสบการณ์กับนี้แล้วใช้นี้ได้ครับผมจะแสดงว่าใช้ documentation ของนี้อย่างไรครับ alright so มีวิธีการนี้ plt plot อันนี้คือ function based plotting so this is what we call a function oriented plotting เพราะว่าใช้ function ธรรมดาใช้ plt ใช้ function จากที่นี่มี object oriented plotting ด้วยครับ so now we're going to look at object oriented plotting และทำไมแสดงว่า object oriented plotting และ function oriented plotting เพราะว่าข้างใน documentation บางครั้งจะมี function based plot เพราะว่าอยากแสดงว่าแค่หนึ่ง chart ถ้าเกิดว่ามีแค่หนึ่ง chart function based plotting much easier ถ้าเกิดว่ามีสองสิ่งที่หรือสอง chart object oriented คือวิธีง่าย so let's do this real quick ผมจะ copy นี้ได้ครับและใส่ข้างหลังที่นี้และจะแสดงว่าเกิดอะไรข้างในนี้ so we've got 3 different components or we've got a few different components ขอโทษครับ and we're going to plot this out มี chart 1ที่นี้มี chart 2ที่นี้ so เกิดอะไรข้างในทั้ง2 chart นี้มาจากที่ไหนครับ so ข้างในสถานการณ์นี้ผมอยากใช้2 plot และมี plt.subplots และมี1 row 2 column so this is number of rows n rows equals 2 n columns equals that so อันนี้คือ row อันนี้คือ column และหลังจากนั้นก็จะมี2สิ่งที่ข้างใน ax so ถ้าจะ print ax ที่นี่มี axis subplot มี list item ที่นี่มี list item ที่นี่ so เรียก list item ที่เรียกแบบนี้ได้ครับ so นี่คือเบอร์ plot ข้างในนี้เหมือนกันข้างบนที่นี่ so we're doing the same thing มี plot ที่นี่ x และ y อันนี้คือ x coordinates ของผม so we can do x equals และที่นี่ we can do y equals และมี output ก็ why is it not the sameทำไม so x คือ let's take this out up here และ there we go และเขียนว่า x ที่นี่และ y ที่นี่ขอโทษครับ thought I could just do x and y and there we go we have the มี output เหมือนกันด้วยครับ I don't know why I can't call in x directly here that's something for later ไม่เป็นไรครับและข้างใน ax1 อันนี้คือสิ่งที่2ข้างใน list นี้มี plot อื่นด้วยครับมีเบอร์อื่นข้างในนี้และไม่ต้องมีคล้ายกันนี้ไม่ต้องมีเหมือนกันนี้ we can have different y labels different scales different everything if we want to และ set x label set y label และ set title ทั้งหมดเพื่อสิ่งที่0ครับ or สิ่งที่1และหลังจากนั้นมี labelsและ title ของสิ่งที่2ครับและหลังจากนั้นมี figure type layout ถ้าเกิดว่าไม่มีที่นั่นจะเห็นว่า oh no อันนี้ทั้งสอง squish กันแล้วครับข้างๆกันไป so we need some space และเขียนแบบนั้นได้ครับ these are basic plots และแค่อยากแสดงว่าวิธีการที่นี้คือ object oriented และมี plot basic ทำไมแสดงทั้งสองนี้ครับเพราะว่าจะใช้ data frame Titanic so now working with
data frames so df equals to pd dot read csv และเรียกว่า Titanic dataset และ df dot head ดูอย่างไรมี survived มี passenger class มี sex male หรือ female มีอายุเท่าไรมี fare so เราจะตั้งใจบน5 column นี้1 2 3 4 และ 5ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ ticket ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ porch หรือ sibling หรือ spouse ไม่ต้องคิดเกี่ยวกับ passenger ID หรือชื่อหรือ cabin หรือ embarked we're going to focus on the ticket the fare the sex the age and the survived in the P class okay so ทีเด็กผมอยากสั่ง histogram so histogram ดูอย่างไร histogram ดูแบบนี้ครับ I'm going to copy this entire thing and copy นี้ได้ครับและใส่ข้างหลังที่นี่ so สั่ง histogram ได้ข้างหลังที่นี่ and we have a RNG is not defined did I not copy everything ขอโทษครับมี RNG ข้างบนที่นี่ครับจริงๆไม่ต้องใช้ RNG แต่ว่าไม่เป็นไรครับ so we have 2 histograms here จริงๆไม่อยากใช้ dist 1 dist 2 so I'm going to get rid of all of this up here และข้างใน histogram อยากใช้วิธีการ df และใช้ age and I'm going to get rid of that one for now และเห็นว่า histogram ของ age ดูอย่างไรครับและนี่คืออายุ histogram ของเราครับและนี่คือ bins คือแยกระหว่างทั้งหมดข้อมูลของเรา on the x-axis ผมอยากกี่ separator ใช้ที่นั่นตอนนี้มี n bins เปลี่ยนไปนี่ถึงthis was before equals to 20 I think และเปลี่ยนไปนี่ถึง40 or 40ได้ครับ and we get a little better distribution here ยังตัวเล็กนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไร so we get a little bit better distribution และทีนี้อยากใช้ fig dot tight layout อีกครั้งครับ so we get a little bit more space และทีนี้เขียนว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ axs 0 dot set x label นี่คือ age set y label คือ count และมี set title age total count by age so นี่คือ title alright มี total count by age มีอายุข้างหลังที่นี่มี count ที่นี่ so ประมาณมีคนมากระหว่าง20 ถึง 30 ประมาณนั้น so that's our first histogram so it gives us some data และหลังจากนั้นผมอยากเปลี่ยนไปนี้ถึงลบนี้ได้ครับ that's axis 0 now I want to know let's say fare let me fare let me count total count by fare และเราจะเห็นว่า whoops wrong one มี1 okay this one looks a little bit different มี count ที่นี่และมี fare ที่นี่และมี bins มีที่นี่เปลี่ยนไปนี้ถึง50 and we have the same thing roughly so the y-axis is roughly the exact same for both 160 ที่นี่160ที่นี่ so that's the advantage of using that's how we can use subplots or use object-oriented programming กับ data ของเราเพื่อแสดงข้อมูล basic มากครับ so this is a shared y-axis มี share y is true up here ถ้าเราไม่อยาก share y เขียนว่า false ที่นี่และทั้งสองจะมี y-axis ของเองแล้วครับ so that share y kind of important แต่ว่าแล้วแต่คนถ้าเราไม่อยากใช้ share y ลบนี้ได้ครับและเขียนธรรมดาได้ and they'll have their own y-axis ที่นี่ and จริงๆไม่ต้องเขียนว่า figure tight layout เพราะว่ามีข้างบนที่นี่ tight layout equals to true so อันนี้คือ histogram okay cool alright ตัวอย่างเช่นว่าอยากแสดงว่า scatter plot ใช้ scatter plot ได้ครับและมาที่นี่และเขียนว่า scatter plot scatter symbol
หรือมี scatter plot ธรรมดาที่ไหนครับ let's go with scatter plot และมีที่ไหน scatter plot there it is scatter plot ธรรมดาครับ so copy นี้ได้ครับอันนี้คือ scatter plot และจะแสดงว่า hey I want to try a scatter plot อยากดูข้อมูลที่นี่ข้างใน project ของเราดู scatter plot และดูอย่างไร scatter plot และผมจะลบทั้งหมดข้อมูลนี้และจริงๆแค่อยากใช้ plt.scatter และมี s equals area c equals color alpha equals 0ผมจะลบทั้งหมดนี้ so I'm going to get rid of all of this let's shift tab ได้ครับและเราจะเปิด documentation ของนี้ so มี x มี y โอเคเข้าใจและหลังจากนั้นข้างหลังมี data this is really powerful เราจะเห็นว่า data ในอนาคตด้วยครับ most of the syntax จะดูแบบนี้ plt scatter และข้างในนี้จะมีวิธีการเขียนว่า x equals to age และมี y equals to ข้างในตัวอย่างเช่นนี้จะแสดงว่า p class และ data equals to df และเราจะเห็นว่าดูอย่างไรครับ whoa this is definitely weird แต่ว่ามี pattern ที่นี่แต่ว่าจริงๆไม่มี pattern แต่ว่าเราเห็นว่าข้างใน p class มี class 1 มี class 2 และมี class 3 มี3 class และอันนี้ทั้งหมดอายุของ class ของเราครับ whoa okay not a great chart แต่ว่าเราเห็นว่ามีรูปแบบนิดหนึ่ง so all the main thing I want to show is มีข้อมูลที่นี่และมี x และ y และมีผ่านข้อมูล data df และ matplotlib จะใส่ทั้งหมดทำงานข้างใน backend เพื่อเราได้ครับ and then we show our chart we don't really need plt scatter or plt show เพราะว่า plt scatter ธรรมดาจะใช้วิธีการนี้ได้ครับ so it's really easy to build out these charts และจริงๆไม่ต้องเขียนว่า code เยอะมากจริงๆที่นี่ axs hist this is the main line ที่นี่ histogram อันนี้คือ main line เพื่อสร้าง histogram ข้างบนที่นี่อันนี้คือ ax1 plot this is the main line และ plot ที่นี่ this is the main line ทั้งหมดอื่นก็ครับอันนี้คือแค่ label อย่างเดียวครับ that's really itโอเค so มีไม่มีรูปแบบเยอะมากครั้งนี้แต่ว่าอยากแสดงว่ามีวิธีการอื่นแสดงว่าข้อมูลของ passenger class กับ age อย่างไรครับ so จะไปถึงที่นี้และอยากแสดงว่า grouped bar chart with labels grouped bar chart with labels อยากแสดงว่าข้อมูลคล้ายกันนี่ครับและผมอยากแสดงว่า classes ข้างล่าง average age และ count ของ age per class so ทำวิธีการนี้อย่างไรครับจะ copy ทั้งหมดนี้ได้ครับ I'm going to copy all of that และ grouped bar chart และใส่ทั้งหมดข้อมูลที่นี้ and we'll run this และโอเคดูเหมือนกันจากที่นี้ครับ so this shows up exactly like our like the documentation so documentation เป็นถูกและหลังจากนั้นจะเปลี่ยนไปข้อมูลข้างในนี้นิดหน่อย so let's comment all of that out อยากแสดงว่าข้างในนี้มี labels มี men means women means จะเปลี่ยนไป labels นี้ถึง df และใช้ p class so อยากใช้ df p class whoops p class dot unique และ print labels มี 3 2 1 โอเคจริงๆไม่อยากใช้ 3 2 1 อยากใช้ reverse so reverse ได้ครับ so this is how we can quickly reverse it และ 1 2 3 ที่นี่โอเค cool men means จะเปลี่ยนไปถึง average age และที่นี่เปลี่ยนไปนี่ถึง list comprehension ได้ครับและ for label in labels เพราะว่าอันนี้คือ labels 1 2 3ข้างหลังที่นี้อยากแสดงว่า df p class equals label และอยากเรียกข้อมูล age และผมอยากใช้ mean or dot average age ข้างในนี้ครับ so ถ้าเราจะ print average age ที่นี้จะมี average age ข้างใน first class อายุ40 average age ใน second class ก็28 average age ใน third class คือ24ครับโอเค cool และหลังจากนั้นผมอยากใช้ total count
และข้างในนี้จะมี total count by age so copy นี้ได้ครับและแค่เปลี่ยนไปนี้ mean ถึง count และหลังจากนั้น print total count และข้างในนี้มี98คนประมาณรวมกันประมาณอายุ40ปีอยู่ใน first class 88คนประมาณอายุ28อยู่ใน second class และประมาณ146คนประมาณอายุ24ปีอยู่ในชั้น3 or third class โอเคกราฟนี้อย่างไรแสดงข้อมูลนี้ใน visualization อย่างไรครับโอเค let's do it so มีจะเก็บข้อมูลนี้เพราะว่าอันนี้คือ label locations และ width ไม่เปลี่ยนไปนี้อันนี้ก็ได้สร้างaccess ของเราครับและเปลี่ยนไป men means ถึง average age ที่นี้และ label average age และที่นี้เปลี่ยนไปนี้ถึง total count และ total count และมี adding some text มี y label คือ count and age set the title count and age by class และมี set x text เพราะว่าอยากใช้ข้อมูลข้างบนที่นี้ครับ we want these numbers above และมี ax legend เพราะว่าเราอยากใช้ legend ที่นี้ข้างใน men women and then we are going to graph our items และ figure type layout และแสดงข้อมูลที่นี่และเราเห็นว่า count by age and class first class มี98คนมีอายุประมาณ40ปีอยู่ใน first class so we're taking all three of these และใส่ข้างใน chart นี้มี average age มี total count และ average มี ax legend จะรู้ว่า autonomous มีข้อมูลที่นี่สูงมากและ legend จะมีปัญหาถ้าเรามีข้อมูลที่นั่น so it automatically moves it over to this side so now we can paint a picture of the average age of each class และมีกี่คนอยู่ในชั้นทั้งหมดครับ so I know this is complicated ผมรู้ว่าอันนี้ดูแปลกมากถ้าไม่เคยมีประสบการณ์กับ visualizations กับ charting แต่ว่าอยากแสดงว่ามีวิธีการข้างใน MatPlotLib ลำบากมากยากมากจะแสดงว่าในอนาคตวิธีการง่ายกว่านี้และสร้างgraphs และ chartsเร็วกว่านี้ด้วยครับเพราะว่ามีหลาย setup ทำไมแสดงว่า MatPlotLib เพราะว่า MatPlotLib เป็น underlying infrastructure เพื่อทุก library อื่นๆ so with that ถ้าเรามีคำถามเขียนใน Facebook ได้ครับเขียนใน YouTube ได้ด้วยครับและเราจะเจอกันครั้งหน้าครับ Bye everybody